ครับเรื่องต้านพรบเราต้องออกมาคัดค้านกันนี่เพราะว่าในจุดยืนเรื่องเรื่องการรักษาไว้ซึ่งหลังนิติรัฐเราไม่ต้องการให้รัฐบาลไหนก็ตามจากนี้เป็นต้นไปเวลาได้อำนาจก็เอาอำนาจมาล้างผิดให้กับตัวเองหรือพวกพ้องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามที่ทำผิดไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับคอร์รัปชันการสั่งปราบประชาชนหรือคดีอะไรก็ตามแต่ที่ใช้อำนาจรัฐในการสั่งการต้องไม่มีการใช้อำนาจรัฐในการล้างผิดพวกเดียวกันเองอีกเพราะมิฉะนั้นมาตรฐานเพราะจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาคือประชาชนก็จะถูกฆ่าถูกโกงแล้วสุดท้ายก็ถูกทำให้ลืมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่เริ่มสร้างมาตรฐานใหม่ตั้งแต่ครั้งนี้ครั้งต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปครับจบแล้ว